ในบรรดาเรื่องราวจากโลกแห่งทฤษฎีสมคบคิดจักรวรรดิทาทาเรียคือหนึ่งในตำนานที่น่าพิศวงที่สุดด้วยอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดด้วยสถาปัตยกรรมอันโอฬารเทคโนโลยีล้ำสมัยและสันติภาพที่เคยแผ่ขยายไปทั่วทั้งโลกแต่เหตุใดอาณาจักรอันเกรียงไกรนี้จึงเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์และพลังใดที่ลบมันทิ้งไปในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปร่วมสำรวจทฤษฎีทาทาเรียอดีตที่อาจถูกซ่อนเร้นและความลับที่ถูกปกปิดไว้จากสายตาของโลกย้อนกลับไปในอดีตบนแผนที่โบราณของชาวยุโรปตลอด 400 ปีที่ผ่านมาปรากฏชื่อลึกลับของดินแดนที่เรียกว่าทาทารีหรือแกรนทาทาเรียซึ่งกินอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลของทวีปเอเชียตั้งแต่ทะเลแคสเปียนจรดมหาสมุทรแปซิฟิกและจากไซบีเรียจรดพรมแดนตอนเหนือของจีนอินเดียและเปอร์เซียคำนี้ปรากฏเป็นครั้งแรกในจารึกออกคองจากศตวรรษที่ 8 ในมองโกเลียซึ่งบันทึกถึงกลุ่มชนเผ่าทาทากลุ่มชนเร่ร่อนผู้ทรงอำนาจในดินแดนแถบนั้นต่อมาในศตวรรษที่ 13 เมื่อจักรวรรดิมองโกแผ่ขยายอำนาจชาวยุโรปจึงเริ่มใช้คำว่าทาทาเป็นคำเรียกโดยรวมสำหรับชาวมองโกและชนเผ่าเร่ร่อนอื่นๆในทุ่งหญ้าเอเชียกลางเมื่อเวลาผ่านไปและความรู้ทางภูมิศาสตร์มีมากขึ้นคำว่าทาทารีก็ค่อยๆเลือนหายไปจากการใช้งานแต่สำหรับกลุ่มผู้หลงใหลในทฤษฎีสมคบคิดพวกเขาเชื่อว่าทาทาเรียไม่ใช่เป็นเพียงชื่อทางภูมิศาสตร์แต่คือจักรวรรดิที่เคยยิ่งใหญ่ปกครองโลกด้วยสันติภาพมีเทคโนโลยีขั้นสูงและเป็นเจ้าของสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่น่าทึ่งหลายแห่งบนโลกซึ่งเป็นหลักฐานของอารยธรรมที่ถูกลบไปจากประวัติศาสตร์อย่างจงใจผู้ที่เชื่อในการมีอยู่ของจักรวรรดิทาทาเรียนอ้างว่าโลกของเราเคยถูกปกครองโดยอารยธรรมระดับโลกที่ชื่อว่าทาทาเรียซึ่งครอบคลุมดินแดนอันกว้างใหญ่ตั้งแต่ไซบีเรียจรดเอเชียกลางก่อนจะถูกลบเลือนไปจากความทรงจำของผู้คนในยุคสมัยใหม่พวกเขาเสนอแนวคิดว่าทาทาเรียคืออารยธรรมที่ครอบครองโลกด้วยสถาปัตยกรรมอันงดงามและเทคโนโลยีที่เหนือจินตนาการตามทฤษฎีนี้อาคารที่มีความซับซ้อนทั่วโลกตั้งแต่มหาวิหารนอตรดามแห่งปารีสทัชมาฮาลไปจนถึงทำเนียบขาวล้วนไม่ใช่ผลงานของอารยธรรมที่เรารู้จักแต่เป็นมรดกที่หลงเหลืออยู่ของทาทาเรียนอกจากนี้แม้แต่อาคารที่สร้างขึ้นเพียงชั่วคราวอย่างอาคารเฟเดรัลชิคาโกซึ่งถูกใช้งานเพียง60 ปีหรือหอคอยแห่งอัญมณี Tower of Jewels จากงานนิทรรศการนานาชาติปานามาแปซิฟิกในปี 1915 ก็ถูกอ้างว่าเป็นผลงานของชาวทาทาเรียนเช่นกันที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือแม้แต่พีระมิดแห่งอียิปต์ก็ถูกระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทาทาเรียนโดยผู้เชื่ออ้างว่าสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ไม่ได้สร้างขึ้นในยุคสมัยที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้แต่เป็นผลงานของอารยธรรมที่ถูกลบออกจากความทรงจำของมนุษยชาติไปแล้วทฤษฎีสมคบคิดอ้างต่อไปว่าจักรวรรดิทาทาเรียนต้องพบกับจุดจบจากเหตุการณ์หายนะที่เรียกว่าโคลนท่วมในช่วงศตวรรษที่ 19 ซึ่งฝังอาคารอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาไว้ใต้ดินบางคนถึงกับเสนอว่ามีการใช้อาวุธเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อทำลายล้างโครงสร้างพื้นฐานของทาทาเรียนและสงครามครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เช่นสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 ก็เป็นเพียงฉากบังหน้าเพื่อทำลายร่องรอยสุดท้ายของอารยธรรมนี้ผู้เชื่อในทฤษฎีนี้มักชี้เป้าไปที่กลุ่มชนชั้นนำผู้ทรงอิทธิพลที่ถูกมองว่าเป็นผู้ควบคุมโลกเช่นตระกูลร็อกกี้เฟลเลอร์และรอธชัยว่ามีส่วนในการปกปิดประวัติศาสตร์ครั้งนี้พวกเขามองว่าการรื้อถอนอาคารที่สวยงามจากงานนิทรรศการโลกเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเพื่อป้องกันไม่ให้คนรุ่นหลังค้นพบความจริงหลักฐานที่พวกเขายกมาอ้างคือลักษณะทางสถาปัตยกรรมเช่นประตูหน้าต่างหรือซุ้มโค้งที่จมอยู่ใต้ดินหลายฟุตในอาคารเก่าแก่ทั่วโลกซึ่งเชื่อว่าเป็นผลมาจากภัยพิบัติโคลนท่วมอย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างยืนยันว่าไม่เคยมีหลักฐานทางธรณีวิทยาหรือประวัติศาสตร์ใดๆที่สนับสนุนเรื่องราวโคลนท่วมหรือการมีอยู่ของจักรวรรดิทาทาเรียนในฐานะอารยธรรมล้ำยุคอาคารที่ถูกอ้างถึงอย่างทัชมาฮาลก็มีบันทึกการก่อสร้างที่ชัดเจนโดยจักรวรรดิโมกุลส่วนพีระมิดแห่งกีซ่าก็มีหลักฐานทางโบราณคดียืนยันว่าเป็นผลงานของชาวอียิปต์โบราณนักประวัติศาสตร์ยังชี้ด้วยว่าการกล่าวหาตระกูลผู้ทรงอิทธิพลนั้นขาดหลักฐานที่เป็นรูปธรรมและมักมีรากฐานมาจากอคติต่อต้านชาวยิวโดยเฉพาะกรณีของตระกูลรอธชัยซึ่งตกเป็นเป้าโจมตีในทฤษฎีสมคบคิดต่างๆมานานกว่า2 ศตวรรษ
ฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับจักรวรรดิทาทาเรียมีรากฐานส่วนหนึ่งมาจากแนวคิดชาตินิยมรัสเซียโดยมีนักเขียนอย่างอนาโตลีโฟเมนโกและนิโคลัยเลวาชอฟเป็นผู้ริเริ่มพวกเขาอ้างว่ารัสเซียคือศูนย์กลางของอารยธรรมโบราณอันยิ่งใหญ่ที่ถูกชาติตะวันตกปกปิดไว้หลักฐานสำคัญที่ผู้เชื่อในทฤษฎีนี้ยกมาคือความคล้ายคลึงกันของสถาปัตยกรรมทั่วโลกเช่นโดมอาคารรัฐสภาหรือป้อมปราการรูปดาวที่พบได้ทั้งในยุโรปและดินแดนห่างไกลอย่างศรีลังกาพวกเขาจึงอ้างว่านี่คือเครื่องพิสูจน์ว่าคนกลุ่มเดียวกันซึ่งก็คือชาวทาทาเรียนเป็นผู้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาอย่างไรก็ตามเจเรมีแบล็กนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษผู้เชี่ยวชาญด้านป้อมปราการอธิบายว่าการปรากฏของป้อมรูปดาวในศรีลังกาไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจเพราะศรีลังกาเคยเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสและเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นช่วงที่เทคโนโลยีการก่อสร้างแบบยุโรปถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกนี่จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความสำเร็จในการขยายอิทธิพลของชาวยุโรปไม่ใช่หลักฐานของอารยธรรมทาทาเรียที่สาบสูญนอกจากนี้ยังมีข้อกล่าวอ้างที่ไปไกลกว่านั้นเช่นชาวทาทาเรียนสามารถผลิตพลังงานไร้ขีดจำกัดได้โดยใช้โครงสร้างอย่างโดมหรือยอดแหลมของอาคารเพื่อดึงพลังงานจากชั้นบรรยากาศหรือแม้กระทั่งว่าเนินเขายอดป้านที่พบเห็นในธรรมชาติคือตอของต้นไม้ยักษ์โบราณที่ถูกตัดโดยชาวทาทาเรียนซึ่งข้อกล่าวอ้างเหล่านี้ล้วนขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับและขัดต่อกฎพื้นฐานทางฟิสิกส์นักวิชาการทั่วโลกจึงปฏิเสธทฤษฎีนี้อย่างสิ้นเชิงเนื่องจากไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีหรือเอกสารใดๆที่ยืนยันการมีอยู่ของจักรวรรดิทาทาเรียนดังนั้นการมีอยู่ของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ถูกลืมเลือนไปยังคงเป็นเพียงจินตนาการที่น่าทึ่งแต่ไร้ซึ่งคำอธิบายที่ชัดเจนจุดอ่อนสำคัญของทฤษฎีนี้คือการขาดไทม์ไลน์ที่สมเหตุสมผลและเหตุใดเรื่องราวนี้จึงยังดึงดูดใจผู้คนจำนวนมากคำตอบอาจจะอยู่ที่ความรู้สึกโหยหาอดีตและความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกสมัยใหม่ผู้เชื่อในทฤษฎีนี้มองเมืองที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้าสมัยใหม่ด้วยความรู้สึกแปลกแยกพวกเขาคิดถึงอดีตที่เต็มไปด้วยอาคารอันวิจิตรและสงสัยว่าเหตุใดสถาปัตยกรรมที่สง่างามเหล่านั้นจึงถูกแทนที่ด้วยอาคารสูงที่ดูเรียบง่ายในเวลาอันสั้นกรณีศึกษาสำคัญคืออาคารซิงเกอร์ในนิวยอร์กหรืออาคารชิคาโกเฟเดรัลบิลดิ้งซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่แต่กลับถูกทุบทิ้งหลังใช้งานได้เพียงประมาณ60ปีเพื่อเปิดทางให้ตึกระฟ้าที่ดูเรียบง่ายกว่าในแง่หนึ่งทฤษฎีทาทาเรียนมีส่วนถูกที่ว่าสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของเมืองไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงเวลาสั้นๆสถาปนิกผู้บุกเบิกอย่างมิสฟันเดโรได้นำวัสดุใหม่อย่างแก้วและเหล็กมาสร้างสรรค์อาคารที่เรียบง่ายโดยละทิ้งสไตล์เก่าอย่างโบซาที่เน้นความหรูหราวิจิตรและประดับประดาอย่างเต็มที่แต่ในมุมมองของนักประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่การสมรู้ร่วมคิดเพื่อลบล้างอดีตแต่เป็นผลจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและวัฒนธรรมเพื่อตอบสนองความต้องการของยุคอุตสาหกรรมและความเสียหายจากสงครามโลกมันคือความก้าวหน้าที่นำไปสู่การออกแบบที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับยุคสมัยไม่ใช่การปกปิดประวัติศาสตร์แต่อย่างใดสำหรับผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้พวกเขามองว่าประวัติศาสตร์โลกถูกบิดเบือนโดยเจตนาปีเตอร์ดิตโตนักจิตวิทยาสังคมเผยว่าเมื่อต้องหาคำตอบว่าใครอยู่เบื้องหลังการปกปิดครั้งนี้ผู้เชื่อบางคนมักหันไปกล่าวหากลุ่มชาติพันธุ์หรือศาสนาโดยเฉพาะชาวยิวว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีสมคบคิดอื่นๆเช่นคิวอานอนที่มักมีองค์ประกอบของการต่อต้านยิวปีเตอร์ดิตโตอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่าเกิดจากความเฉื่อยทางวัฒนธรรมซึ่งหมายถึงการที่ความเชื่อเก่าแก่และเอกสารโบราณที่มีเนื้อหาต่อต้านยิวถูกนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อสนับสนุนมุมมองของผู้เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดยุคปัจจุบันเขาระบุว่าทฤษฎีอย่างทาทาเรียมีลักษณะที่เรียกว่าคุณภาพแบบโรงอาหารคือผู้เชื่อสามารถเลือกหยิบเฉพาะแนวคิดที่ตนเองพอใจได้บางคนอาจกังวลว่ารัฐบาลกำลังโกหกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บางคนอาจเพียงแค่โหยหาอดีตที่ดูสวยงามกว่าปัจจุบันในมุมมองของผู้เชื่อการที่เมืองเปลี่ยนจากอาคารเก่าที่สวยงามไปเป็นตึกระฟ้าคือการจงใจลบอดีตอันยิ่งใหญ่ของทาทาเรียทิ้งไปแต่ในมุมมองของวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์กระแสหลักนั้นชัดเจนว่าไม่มีหลักฐานใดๆที่ยืนยันว่าจักรวรรดิทาทาเรียเคยมีอยู่จริงในฐานะอารยธรรมล้ำยุคไม่มีเอกสารไม่มีโบราณวัตถุไม่มีสิ่งใดบ่งชี้ถึงเมืองหรือเทคโนโลยีที่ผู้เชื่ออ้างถึง
คำว่าทาทารีเป็นเพียงชื่อที่ชาวยุโรปในอดีตใช้เรียกดินแดนอันกว้างใหญ่ในเอเชียกลางซึ่งเป็นที่อยู่ของกลุ่มชนเผ่าเร่ร่อนไม่ใช่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเดียวท้ายที่สุดแล้วทฤษฎีทาทาเรียอาจจะเป็นเพียงเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้นซึ่งทำให้โลกดูเหมือนมีความลับอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่แต่ในขณะเดียวกันประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของมนุษยชาติซึ่งเต็มไปด้วยข้อเท็จจริงและหลักฐานก็มีความน่าทึ่งและซับซ้อนไม่แพ้กันสำหรับใครที่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วเจอปัญหานอนไม่หลับไม่สนิทเพราะความเครียดสะสมผมอยากให้ลองใช้ตัวช่วยที่ผมใช้เป็นประจำอย่าง Dip CBD เลยครับจริงๆแล้ว CBD นั้นไม่ได้แค่ช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับแต่ว่ายังช่วยให้หลับลึกขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลให้ร่างกายด้วยเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ผมพกติดตัวตลอดช่วงนี้เลยใครที่อยากลองใช้หรืออยากสนับสนุนผมสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยครับแค่แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยสแกน QR Code ที่ขึ้นบนจอนี้หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ